คุณผู้ชมไปกันที่เรื่องของวิกฤตภัยแล้งยังต่อเนื่องกันนะคะมีความคืบหน้าค่ะประเด็นเรื่องของการสร้างโครงการบางระกรรมโมเดล 60 นะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเองก็สั่งให้เดินหน้านโยบายแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาพื้นที่ที่เวลาน้ำท่วมเนี่ยก็เจอกับน้ำท่วมเวลาเข้าสู่หน้าแล้งนะคะก็ไม่สามารถที่จะหาน้ำมาใช้ให้กับภาคเกษตรกรได้ค่ะล่าสุดกองทัพภาคที่ 3 ก็จับมือกับกรมชลประทานนะคะเดินหน้าโครงการบางระกรรมโมเดลปี 60 เพื่อเร่งบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพค่ะที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะฝั่งของแม่ทัพภาคที่ 3พลโทวิจักรสิริบรรพศพนะคะก็เป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้าเรื่องการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมน่านในพื้นที่ลุ่มต่ำ4จังหวัดด้วยกันคือที่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อเดินหน้าโครงการบางระกรรมโมเดล 60 มีผู้เข้าร่วมประชุมหลายหน่วยงานนะคะทั้งอธิบดีกรมชลประทานมีผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ลุ่มต่ำรวมถึงเลขาธิการมูลนิธิอุทกภัทรในพระบรมราชูปถัมภ์กลุ่มผู้ใช้น้ำและผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่เข้าร่วมด้วยค่ะโดยทางพลโทวิจักรบอกนะฮะว่านายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้แก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเป็นที่มาของบางระกรรมโมเดล 60 จะใช้แนวคิดประชารัฐครับให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเมื่อถึงฤดูน้ำท่วมก็จะเป็นพื้นที่รองรับน้ำแต่พอถึงฤดูน้ำแล้งก็จะมีการจัดสรรน้ำมาให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกนะครับโดยพื้นที่ที่เขาเลือกขอบเขตพื้นที่ลุ่มต่ำลุ่มน้ำยมที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมทุกปีก็คือในอำเภอบางระกำอำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองของจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ที่อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยฮะเป็นพื้นที่ที่ถูกเลือกนะฮะโดยเป็นพื้นที่ที่สามารถหน่วงน้ำในช่วงหน้าฝนได้400 ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะทำให้มีน้ำท่วมในพื้นที่ประมาณ3 เดือนครับโดยการที่น้ำเข้ามาท่วมนะฮะก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการกำจัดวัชพืชหนูนาแล้วก็ข้าวดีดข้าวเด้งช่วยเพิ่มปุ๋ยธรรมชาติซึ่งเขามีเงื่อนไขว่าเขาจะยอมน้ำท่วม3 เดือนแต่ว่าจะต้องมีน้ำสำหรับการเพาะปลูกนะฮะโดยน้ำท่วมเนี่ยต้องมาตามเวลาจะรับน้ำเพาะปลูกวันที่1 เมษายนปี 60แล้วก็จะรับน้ำท่วมวันที่1 สิงหาคมปี 60ซึ่งน้ำท่วมในครั้งนี้3 เดือนต้องไม่ท่วมในเส้นถนนหลักแล้วก็ต้องระบายน้ำท่วมขังออก1 ธันวาคม 60โดยช่วงที่น้ำท่วมครับจะต้องมีเงินชดเชยให้สามารถมีความยืดหยุ่นใน1 ปีในพื้นที่บางระกรรมโมเดล 60นะครับจะสามารถทำนาได้2 ครั้งช่วงธันวาคมถึงกรกฎาคมแล้วก็จะมีช่วงน้ำท่วมนะฮะสิงหาคมถึงพฤศจิกายนก็จะเปลี่ยนจากทำนาเป็นทำประมงแทนนะครับโดยช่วงที่น้ำท่วมก็จะปล่อยให้พื้นที่นะฮะมีการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำจัดวัชพืชการกำจัดหนูนารวมไปถึงพวกข้าวดีดข้าวเด้งด้วยค่ะที่ผ่านมาพื้นที่นี้มีปัญหาขนาดควายเองยังหาหญ้ากินไม่ได้เลยนะคุณนัท